สวัสดีค่ะปุ๊กกี้กับข้าวบ้านๆนะคะปุ๊กกี้จะพาไปเที่ยวน้ำตกวันนี้น้ำตกอะไรแม่น้ำตกโตนปลิวน้ำตกโตนปิวนะวันนี้อากาศร้อนอย่างนี้เราต้องไปเที่ยวน้ำตกกันนี่เราก็เตรียมเสบียงไว้เรียบร้อยนี่เด็กข้างหลังนะคะเพียบตอนนี้กำลังรอสมาชิกที่จะไปกันนะคะเตรียมกับข้าวกันอยู่ไปกันเลยอันนี้แวะจอดซื้อของนะคะก่อนจะไปถึงน้ำตกแวะซื้อชาเขียวไปงั้นเดี๋ยวปุ๊บไปเซเว่นก่อนนี่เลยเราแวะซื้อของเซเว่นนะคะจอดแวะซื้อชาเขียวนะคะโจชาเขียวหน่อยเด้อเพราะเดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันละโอเคตามกันไปเลยนี่ก็ถึงทางเข้าแล้วนะคะแต่ว่าตรงนี้เราก็แค่จอดดูว่าเราจะเล่นน้ำตรงไหนแต่ปุ๊งไม่อยากจะขึ้นสูงเท่าไหร่อะนะก็เนี่ยตรงนี้มันก็จะเป็นแอ่งอย่างนี้เล็กอันนี้แค่ทางขึ้นนะคะนี่เลยแต่เราขึ้นไปอีกสักหน่อยก็ดีนะโอเคขึ้นกันไปเลยถึงแล้วของปูนี่จะนั่งอยู่ตรงต้นๆเลยนะคะโอ้มีหมาด้วยนี่เลยสวยมากเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะคะนี่เลยบรรยากาศไหนสาวๆป้านัดไหนอ้าวน้องบอลสวยมากเลยนะคะนี่บรรยากาศตรงนี้ดูเลยมีแคมป์เป็นแคมป์เป็นแคมป์นะคะนี่เป็นแคมป์เลยโอ้โหสวยนี่เราไม่ต้องขึ้นข้างบนแล้วเนี่ยตรงนี้เลยเอาเดี๋ยวไปยืนเดี๋ยวถ่ายรูปนี่เป็นนี่ครับบรรยากาศเป็นแคมป์สวยงามมากโอ้นี่เดี๋ยวเราถ่ายติดตรงนี้เอามาตากล้องมาด้วยมาเร็วโอเคเดี๋ยวเราไปหาที่นั่งกันก่อนนะก็จะเป็นบรรยากาศนี่เลยมีเปด้วยนะโอ้น้ำตกแบบเย็นชื่นใจมากโอ้นี่นะคะเราจะอยู่ชั้นล่างเลยปุ๊กกี้จะอยู่ข้างล่างเลยเพราะว่าไม่อยากจะขึ้นสูงนะแต่ว่าแอ่งน้ำนี่ก็จะแบบโอ้ดูความใสของน้ำสิโอ้โหร้อนๆอย่างนี้ใช่เลยนี่เราจะเอาแตงโมมาแช่ก่อนแล้วตรงนี้มันจะมีแคมป์อะไรเราทำไมเราทำไมมันจะฆ่าล้าวต้องฟ้าแบบนี้เลยนะมันจะฆ่าล้าวเฮ้ยเลี้ยงกูใหม่เองควายจะลงกันล้าวนะใบใจอย่าเรื่องอะไรเองคลิปเที่ยวน้ำตกก็ฝากไว้แค่นี้นะคะฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ปุ๊กกี้ด้วยนะคะเดี๋ยวไปชมต่อภาค2ว่าจะกินอะไรกันดีที่น้ำตกคลิปนี้บ๊ายบายนี่เราก็เตรียมกับข้าวมานะคะนี่คุณป้าเราก็มีปลานึ่งนะคะปลานึ่งบวยไหนชัดๆหน่อยปลานึ่งบวยคุณแม่กับคุณป้าทำกันนะคะแล้วก็บัวต้มปลาทูนี่โอ้โหอาหารเหลามากปลาน้ำตกนะนี่ปลาทูนี่คุณป้านี่คืออะไรคะไอ้นี่ลูกชิ้นปลากายผัดเผ็ดลูกชิ้นโอ้โหปลาย่างปลาย่างโอ้โหกับข้าวไม่ต้องพูดถึงร้อยทั้งนั้นขาดไม่ได้น้ำพริกขาดไม่ได้เลยทางใต้เราบ้านนี้ใช่ขาดน้ำพริกไม่ได้นี่น้ำพริกอะไรคะเนี่ยอ๋อก็เรียกน้ำพริกอะไรน้ำพริกกะปิกินกับลูกเนียงนกมาอีกแล้วนะคะลูกเนียงนกเราขาดไม่ได้เหมือนกันไม่นกสตอก็มีนะคะโอ้โหนี่ครบสูตรเลยไปจัดปุ๊กกี้ก็จะมากินข้าวนะคะนี่เลยกินกลางน้ำเลยกลางน้ำตกเขาจะมีโต๊ะไว้ให้อย่างนี้นี่เลยโหแบบบรรยากาศสุดยอดนี่ข้างหลังก็น้ำตกข้างหน้าก็น้ำตก
นี่เลย นี่คุณแม่กำลังเดินมา อ้าวคุณแม่คนสวยนะคะ นี่ปุกกี้ก็ตักมาแล้ว อย่างนี้เลย โอ้โห กินข้ามกลางบรรยากาศน้ำตก ครั้งแรกปุกกี้ก็ราดข้าวมาเลยนะคะ ที่ว่าถ่ายให้ดูเมื่อกี้ จัดไป ช้อนส้อมกับจานก็เข้ากันซะด้วยคุณแม่พกมาให้นะแต่ว่าเด็กกับปลานี่จะกินกับมือเขาเรียกต้มอะไรนะต้มกะทิวันนี้หิวละเริ่มหิวละบรรยากาศดีมากปลามีกล้างเลยอย่างนี้ต้องกินกับมือมั้งเพราะว่าปลานึ่งนี่ราดน้ำจิ้มมาด้วยนะคะร้อยลูกชิ้นปลากายบรรยากาศดีมากนี่ปลานึ่งแม่นึ่งมาให้ก็จะแบบใส่น้ำจิ้มมาเรียบร้อยแล้วตรงนี้เขาจะมีที่พักให้นะคะคือ300จะอยู่ไงถึงเช้าอะไรได้เลยสบายเข้ากับบรรยากาศจริงๆนี่เลยชะอมบรรยากาศมันได้อ่ะอร่อยร้อยจังหูแซ่บนะภาคอีสานเรียกแซ่บยอดให้ลูกชิ้นปลากายนะครับกระเพาะลูกชิ้นปลากายรวมเลยปุกกี้จะเล่นน้ำต่อแล้วนะฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครต์ปุกกี้ด้วยนะคะฝากติดตามปุกกี้เยอะนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบายเดี๋ยวปุกกี้เล่นน้ำต่อกินต่อก่อน